วยเพลเตอร์อะไรไปยังมือไปเลือบนุ่มจีโซ่มีเพลมวยโดยเฉาะโจจังมีภาษาด้วยก่อนจ้องเหรอใช่แบงค์ไงบ่านั่งยังโจตามนาไปโจตามนี่รู้เป็นนักเกี่ยวกับเราเบี่ยงเขาเปิดตัวมุกที่ก่อนมุกที่เหรอมุกที่ตัวเราตัวโจไว้ทูเคนเยอะเนาะอ๋อมุกที่นั่นไหลน้ำมันจะน้ำไปเลยมันจะน้ำเปลี่ยนมวยตัวนึงมันได้ไปเดียวเคยนมลานมุกนั้นอ๋อนั่นบ่าคนบ่าสมซูมวยเหมือเพลยังมือภาษามวยได้ยังอ๋อคือบ่าคนที่ยังต่อตีมวยที่รัฐ
tăng lương đi đây chết hàng đã. Mà đây đây từ thảo cây này chụp bài anh tôi nhở xoay không ở đây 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 cái nó sẽ ăn xoay rồi xoay prey trời nhắm cái đá một con kẹp mà xoay gì nè cái chân là chưa với nhau Phú